ภาพลำไยที่โดนมาเห็บเมื่อวันที่29 ธันวาหน่อยบนต้นไม้นี่ครับหน่อยตั้งลมที่มันหล่นมันอยู่มาได้แล้วครับมันโดนมาเห็บแต่ตังบนมีอยู่ห้องนี่ตั้งลมตอนนี้เหลือนิดนึงข้างนี้เหลือเลยส่วนข้างนี้เหลือเลยเหลือน้อยนี่ได้ใจพันธุ์นี้ที่ตั้งแต่ต้นเหลือให้อยู่ห้องจาก4 ส่วนก็น่าจะเหลือสักส่วนกว่าจาก4 ส่วนเหลือส่วนหนึ่งเริ่มใหญ่มาละโอ้เหลือเลยตอนนี้เหลือเป็นบางส่วนนะจาก4เหลือ1ก่อนโดนเห็บนี่ดกขนาดตอนนี้โดนมาเห็บไปแล้วเหลือ1 ส่วนขอใกล้ๆว่าหน่อยก็มีแผลอยู่ตอนนี้มันดกเนาะมันเลยเหลือเยอะอยู่นี่อยู่ปืนเดี๋ยวปืนงามนะถ่ายวิดีโอเลยพูดอะไรอันนี้ต้นพายุลูกเห็บนะครับความลุ่มนี่บางส่วนอันนี้เป็นแทร่นะครับถ้าเหตุการณ์นี้มันบ่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยเนาะแต่ว่าจริงๆถ้าพ่นภายในทิพย์เร็วๆนี่จะช่วยได้หนักนะครับทั้งที่มันแมนนะครับมันจะคืนเลยแต่นี่คงพ่นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะพ่นแจ๊บไปหน่อยนะครับอาจจะหลายวันเป็นไปได้นี่ทันทีเลยครับรุ่งเช้ามาฮะเหตุการณ์ที่ปกตินะครับพ่นปุ๊บมันจะเชื่อมนะครับเชื่อมหน่วยที่จำเนี่ยมันจะฟื้นฟูแบบกระทันหันนะครับในระหว่างที่เซลล์ของหน่วยเนี่ยยังมาตายนะครับแต่นี่ที่มันหันมันแห้งๆก็คือเซลล์มันตายไปแล้วนะครับมันตายไปเลยก็ปล่อยนะแต่ถ้าประมาณต้นนี้ก็ยังพอได้ครับแต่ถ้านี้มันหายแล้วไปต้นนี้นี่สองต้นนี้หายนะแค่เหลือแต่ต้นนี้เหลือเยอะอยู่มีบางมุม แต่ก็ถือว่ามันเน่านะครับอันนี้การแตกเนี่ยลองสังเกตดูนะฮะ
ถ้าบ่มีพระเมทิพย์เนี่ยอย่างพวกนี้นะฮะถ้าหน่วยนี้เน่าปุ๊บมันจะลามมาเลยอันนี้สังเกตว่ามันจะเน่านะครับหมายความว่ามันมาลามไปที่หน่วยอื่นนะครับมันแตกเฉพาะหน่วยนี้ไปอันนี้ก็เคี้ยวเหมือนเดิมนะฮะฟื้นคืนขึ้นมาอย่างดีเลยอันนี้ถือว่าจำไปแล้วนะฮะแต่ว่าก็คืนได้นะครับนี่มีแผลนะครับนี่มันจำหน่อยหนึ่งหันก่อนอันนี้ก็เนี่ยมีแผลนะฮะมีแผลชัดเจนเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันพ่นพันธุ์ทิพย์ไปเร็วๆนั่นมันก็จะคืนได้นะครับตรงนี้จำหมดเลยแต่ว่ามันเน่านะครับมันเน่าเป็นปุ๊บนะครับเดี๋ยวรอมูลนิสลัดปุ๊บเนี่ยอันนี้จะพอดีจะหน่วยใหญ่ครับนี่ก็โซนนี้เป็นโซนที่ลูกเห็บหนาแน่นที่สุดนะครับที่ตกพวกนั้นนะครับอันนี้ก็มีแตกมีโดนที่หน่วยมันแตกนะฮะแต่ว่าสังเกตพอที่สลัดไปทางรูปนี้เปรอะเตือนนะครับแต่ว่าอันที่มันเหลือเนี่ยนะครับมันจะบาลามมันเป็นเชื้อรานะครับเนี่ยอันนี้แตกสุดๆแล้วครับถ้าปกติแตกอันนี้ได้เป็นร่วมเดือนเป็นเกือบเดือนเป็น17 วันนะครับแต่ว่าอันที่แตกเนี่ยนะฮะยังเหมือนเน่านะสังเกตดูนะฮะอันนี้ก่อนกันถ้าปกติถ้ามีพาเมทิพนี่เน่าแล้วครับนี่นะฮะอันนี้เนื้อมันพยายามจะยังอยู่นะครับตางในมันแห้งนะฮะ9 วันละครับอันนี้ข้างนี้สังเกตอันนี้แตกข้างนี้นะฮะข้างนี้มันพยายามจะสร้างคืนมาอยู่นะครับเนี่ยเขียวนะครับอันนี้มันพยายามฟื้นฟูเต็มที่นะครับสุดความสามารถนะครับนี่ครับอันนี้ก็ส่วนของไอ้อ้วนพี่สอนทุ่งบุรีนะครับก็น่าจะเหลือประมาณสัก30%นะครับส่วน30%นี่ก็ถึงวันเก็บมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับน่าจะถึงเกิน30%อยู่นะครับจากที่คาดการณ์ไว้แรงสุดตอนที่เคยเจอมานะฮะตั้งแต่เกิดนะประมาณรุ่นแรงสุดเห็บพายุลูกเห็บถล่มเมื่อวันที่29 ธันวาวันนี้วันที่17 มกราตอนนี้เหลือเลยอยู่นี่รอนะ